ลัทธิความเชื่อผิดเกี่ยวกับกรรม3แบบลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวภิกขุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธิเหล่านี้มีอยู่เป็นลัทธิซึ่งแม้พวกบัณฑิตจะพากันไตร่ตรองจะหยิบขึ้นตรวจสอบจะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรแม้จะบิดผันกันมาอย่างไรก็ชวนให้น้อมไปเพื่อการไม่ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเองภิกขุทั้งหลายลัทธิ3ลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า3ลัทธิคือ 1. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนดังนี้ 2. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะการบันดาลของเจ้าเป็นนายดังนี้ 3. สมณะและพราหมณ์บางพวกมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุรุษบุคคลใดๆก็ตามที่ได้รับสุขรับทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้ง3นั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวมีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนเมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้ง3นั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วยเมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวรมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆ
ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคำและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้มีอยู่เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพ้อเจ้อมีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยด้วยเมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ดังนี้